ไฮนูวีกันดูม RX 93-2นะครับเหมือนเดิมขี้เกียจอ่านแล้ว ก็กล่องนี้เป็นกล่องธรรมดาจากที่เคยรีวิวไม่ใช่ดิอันบ็อกซิ่งกล่องสีส้มไปนะครับวันนี้ก็เอากล่องสีน้ำเงินธรรมดามาให้ดูเรา มาเปิดกล่องกันดีกว่าเนาะทีแรกกัดยังไม่รีวิวแล้วรีวิวซะหน่อยไม่ใช่อันบ็อกซิ่งที่จริงน่าเปลี่ยนช่วงเป็นของเขาเราชอบนะ ของเราไม่ค่อยมีกล่องเต็มๆกว้างๆตัดให้ดูก่อนนี่นะโอเคกล่องมาอยู่ใกล้ๆกันก็ได้ก็จะไม่เหมือนกับตัว Limited นะครับที่ให้ดูไปกล่องสีส้มแต่ก็สวยแหละแต่อันนั้นมันมี2 ชั้นใช่ไหมนี่เป็นกล่องคุมมาเนาะคู่มือของฟังเนลนะครับใช่ก็มีฐานนะคู่มือของฐานเปิดได้ก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวนี้มาได้ฐานตัวนี้นะตัวนี้เคยรีวิวจำได้ปะกลับไปหาดูนะเทปไหนจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าเอามาแทรกได้มาแทรกให้ดูรีวิวฐานตัวนี้ไป Action Blade ก็คู่มือจำได้ไหมครับแตกต่างกับตัวสีส้มยังไงไม่ตัวสีส้มก็เขาบอกแล้วของโมจีนสวยนะครับไม่ใช่ไม่สวยคู่มือใบต่อนี่เป็นอัลบั้มปีกแสงแพงเนาะไม่ต้องนับหรอกของเขานับไปแล้วไม่อยากไปบอกตรงๆไม่ค่อยถนัดกับการนับแผงตัวนี้รีวิวให้ดูครับเปิดเป็นนี่ปีกแสงครับหน้าที่เป็นใส่ปีกแสงสวยเนาะกล่องนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน1,000นะครับแล้วแต่ร้านช่วงนี้ก็หายากเหมือนกันนะโอ้สวยจริงๆแล้วเราก็อยากพูดคำเดิมขโมยคู่มือได้ปะแตกต่างกับตัวสีส้มนะครับตัวสีส้มนั่นทำสีมาให้สวยเลยมีเต็ดนั่นแหละก็เลยต้องสวยแผงมันก็รายละเอียดก็โอเคเหมือนเดิมเนาะก็ยังคมชัดเดินลายมาพลาสติกสวยที่บอกอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะแบบปกติไม่ได้แบบลิมิเต็ดเรียกว่าลายค่อนข้างดีแล้วแหละดีเลยแหละอย่าใช้คำว่าค่อนข้างดีโครงในถ้าสังเกตได้ว่าก็แต่ละสีก็แต่ละแผงดีเทลมันสวยเลยแหละไม่เหมือนที่เป็นลิมิเต็ดนะลิมิเต็ดเขาทำสีมาให้อันนี้สีฟ้าสีเดียวก็
อยากทำสีก็ทำที่เห็นได้ชัดบ้องขลาม ของสีส้มทำสีมาให้เลยนะตัวธรรมดาไม่ได้ทำสีเลยนะดีคอไหนก็เป็นแบบเนี้ย ดีเทลของกลายก็ยังคมเหมือนเดิมนะจำได้ไหมครับตัวสีส้มปืนทำสีมาให้อันนี้เพียวๆไปทำมาเองแต่รายละเอียดดีเทลก็ยังสวยอยู่บีมเซเบอร์ถังแอคชั่นเบรกอย่างที่เคยมารีวิวว่าคุ้มแหละตัวนั้นมีหรือเปล่าใครจำได้บ้างจำไม่ได้ละคือเนี่ยปีกแสงเห็นแล้วก็อยากต่อนะอยากได้เหมือนกันอลังการงานสร้างคดีเก็บสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอันบ็อกซิ่งของ High New Gundam High V แล้วเขาเขียนอย่างนี้ได้ไม่เหมือนของแท้ RX 93-2ก็ลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันว่าจะมีตัวไหนมารีวิวให้ดูหรือว่าอันบ็อกซิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม